เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วง 2-3 ปีก่อนเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นตอนที่ผมมีโอกาสได้เข้าทำงานที่สำนักข่าวแห่งหนึ่งผมเข้ามาทำงานที่สำนักงานแห่งนี้หลังเรียนจบทันทีในตำแหน่งช่างภาพซึ่งที่สำนักงานแห่งนี้จะมีรุ่นพี่ช่างภาพอีกประมาณ 2-3 คนและบางคนก็ไม่ประจำเพราะสำนักงานแห่งนี้ไม่ได้ใหญ่โตมากนักผมเข้ามาทำงานช่วงแรกๆก็ยังต้องเป็นลูกทีมให้กับพี่ๆคนอื่นอยู่เพื่อเรียนรู้งานไปเรื่อยๆแต่ก็สามารถผ่านโปรมาได้โดยพี่เลี้ยงคนที่ดูแลผมคือพี่บอมและหัวหน้างานของเราก็คือผู้ช่วยช่างภาพชื่อพี่อนุทั้งพี่บอมและพี่อนุใจดีกับผมมากพี่บอมแก่กว่าผมไม่มากนักแต่ก็ประสบการณ์เยอะพอสมควรส่วนพี่อนุค่อนข้างมีอายุแล้วหลังจากที่ผมทำงานผ่านโปรแล้วก็ได้มีโต๊ะนั่งกับเขาสักทีเพราะถึงผมจะเข้ามาแค่ในตำแหน่งช่างภาพแต่จริงๆแล้วงานมันไม่ได้มีแค่ถ่ายภาพหรือวิดีโอเท่านั้นแต่ยังต้องทำหน้าที่แต่งภาพหรือตัดต่อวิดีโออีกด้วยโต๊ะของผมอยู่ใกล้กับโต๊ะของพี่อนุทำให้ผมสบายใจและไม่เกรงมากนักทุกๆวันที่ออกไปทำงานข้างนอกต้องยอมรับเลยว่าผมพยายามจะเลี่ยงข่าวที่ต้องเจอศพอุบัติเหตุหรือการฆาตกรรมต่างๆเพราะผมไม่ชอบที่จะถ่ายภาพคนตายสักเท่าไหร่นักวันนั้นเป็นวันที่ผมออกไปทำข่าวแต่เช้าไม่มีโอกาสได้เข้ามาที่สำนักงานในช่วงเช้าตอนที่กลับเข้ามาที่สำนักงานอีกครั้งผมก็เห็นพี่อนุฟุบหลับอยู่ที่โต๊ะของตัวเองผมจึงเดินไปวางของและจัดการลงไฟล์รูปภาพในคอมพิวเตอร์บรรยากาศภายในสำนักงานตอนนั้นค่อนข้างวุ่นวายมากเพราะวันนั้นเป็นวันที่มีข่าวสำคัญเกี่ยวกับการเมืองทำให้ที่สำนักงานแบ่งงานกันทำแทบไม่ทันและต้องเรียกคนที่ไปพักแล้วให้กลับเข้ามาอีกพี่บอมเดินมาบอกให้ผมปลุกพี่อนุที่นอนหลับอยู่ผมจึงหันไปเรียกพี่อนุครับพี่อนุครับผมเรียกพี่อนุอยู่ 2-3 ครั้งแต่ไม่มีท่าทางว่าพี่อนุจะตื่นผมเลยเลื่อนเก้าอี้ตัวเองไปใกล้อีกนิดและเอื้อมมือไปแตะไหล่พี่อนุผมเขย่าไหล่พี่อนุพร้อมกับเรียกชื่อพี่อนุไปด้วยพี่อนุพี่ครับผมเขย่าไหล่พี่อนุพร้อมกับเรียกชื่อได้ไม่นานเท่าไหร่ตัวพี่อนุก็โอนเอ็นล้มลงไปตามแรงเขย่าที่ผมคิดว่าไม่ได้เขย่าแรงมากนักผมรู้สึกตกใจที่พี่อนุล้มลงไปนอนกับพื้นแบบนั้นเลยรีบเข้าไปพยุงตัวแกแต่สัมผัสแรกที่ผมแตะแขนของพี่อนุตัวของพี่อนุเย็นมากพี่ๆคนอื่นในสำนักงานก็เข้ามาช่วยดูพี่บอมก็รีบเข้ามาช่วยผมทันทีที่พี่บอมถึงตัวพี่อนุพี่บอมจับแขนและเลื่อนไปจับที่ข้อมือตรงจุดที่ประจรก่อนจะตะโกนบอกคนในสำนักงานให้รีบโทรเรียกรถพยาบาลพี่บอมหน้าซีดอย่างเห็นได้ชัดผมเองก็ใจคอไม่ค่อยดีแต่ยังไม่ทันที่ผมจะพูดอะไรพี่บอมก็หันมาพูดกับผมว่าพี่ว่าพี่อนุน่าจะไม่อยู่กับพวกเราแล้วล่ะพี่บอมพูดจบผมรู้สึกใจหายวาบและขนลุกอย่างบอกไม่ถูกหันไปมองหน้าซีดๆของพี่อนุที่นอนแน่นิ่งอยู่บนแขนผมไม่ชอบถ่ายภาพคนตายมากนักแต่วันนี้ผมได้สัมผัสกับคนตายแบบใกล้ชิดงานศพของพี่อนุผ่านไปอย่างรวดเร็วผมกลับมาทำงานตามเดิมและยังรู้สึกใจหายอยู่ที่โต๊ะข้างๆไม่มีพี่อนุอีกต่อไปแล้วไม่นานหลังจากกลับมาทำงานได้ไม่กี่วันลูกสาวของพี่อนุก็มาที่สำนักงานเพื่อเก็บข้าวของพี่อนุกลับไปผมเองก็ช่วยเธอเก็บด้วยและบอกว่าอีก 2-3 วันผมอยากจะส่งรูปภาพที่ผมเคยถ่ายพี่อนุไปให้ลูกสาวของพี่อนุก็บอกขอบคุณผมก่อนจะกลับออกไปผมกลับมาที่โต๊ะของตัวเองเปิดโปรแกรมแต่งรูปอีกครั้งซึ่งรูปที่ผมกำลังแต่งอยู่
ก็คือรูปภาพของพี่อนุนั่นเองผมอยู่ที่สำนักงานจนถึงประมาณ2 ทุ่มกว่าก็คิดว่าจะกลับบ้านแล้วหลังจากที่ผมปิดคอมพิวเตอร์จนหน้าจอดำไปนั้นมันสะท้อนให้ผมเห็นเงาตัวเองกับเงาของใครบางคนที่เห็นแค่ช่วงตัวยืนอยู่ด้านหลังผมหันกลับไปมองก็ไม่เจอใครแต่พอหันกลับมาผมก็ยังเห็นเงานั้นอยู่เหมือนเดิมตอนนี้ผมขนลุกและรู้สึกเสียววาบที่หลังคิดว่าผมอาจจะตาฝาดหรือไม่ก็อาจจะเป็นพี่อนุแต่ถึงจะเป็นพี่อนุจริงๆผมก็ไม่อยากจะรู้สึกกลัวแกเท่าไหร่เพราะพี่อนุแกเป็นพี่ที่ผมรักและเคารพนับถือผมหลับตานึกในใจถึงพี่อนุพรุ่งนี้ผมจะซื้อข้าวเหนียวปิ้งที่พี่ชอบมาฝากนะครับแล้วผมก็ลืมตาขึ้นอีกครั้งปรากฏไม่มีเงาในจอคอมพิวเตอร์แล้วผมหันหลังกลับไปมองความรู้สึกเย็นวูบวาบที่หลังก็หายไปผมถอนหายใจก่อนลุกขึ้นและพบว่ายังมีพี่บางคนอยู่ในออฟฟิศแต่คงไม่มีใครได้เจอแบบผมเพราะแม้แต่ตัวผมเองก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคิดไปเองหรือเปล่าเช้าวันต่อมาผมซื้อข้าวเหนียวปิ้งมาวางไว้ที่โต๊ะพี่อนุตามที่ได้บอกเอาไว้พร้อมกับยกมือไหว้นึกถึงพี่อนุและเดินกลับไปที่โต๊ะของตัวเองยังไม่ทันที่ผมจะนั่งลงพี่บอมก็เดินมาที่โต๊ะของพี่อนุพร้อมกับถามผมว่ามึงเอามาไหว้พี่อนุเหรอผมพยักหน้ารับคำพี่บอมมองไปที่โต๊ะพี่อนุก่อนจะหยิบของในถุงที่แกถือมาด้วยวางไว้บนโต๊ะซึ่งเป็นข้าวเหนียวปิ้งเหมือนกันผมหันไปมองที่พี่บอมแล้วเอ่ยปากถามแกไปว่าพี่ก็เจอเหรอพี่บอมพยักหน้าให้ผมแล้วเดินกลับไปหลายๆคนเดินวนเวียนอยู่ที่โต๊ะพี่อนุบ้างบางคนก็บ่นคิดถึงพี่อนุให้ผมฟังและตัวผมเองก็คิดถึงพี่อนุเช่นกันตกเย็นหลังเลิกงานผมใช้เวลาแต่งรูปของพี่อนุต่อเพื่อตั้งใจที่จะส่งต่อให้กับครอบครัวของพี่อนุจริงๆผมแต่งรูปไปเพลินๆจนลืมดูเวลาพอเงยหน้าขึ้นมาจากคอมพิวเตอร์อีกทีก็เห็นว่าเป็นเวลา4 ทุ่มกว่าแล้วผมลุกขึ้นบิดตัวยืดเส้นยืดสายเล็กน้อยในตอนนั้นหางตาของผมก็เห็นเหมือนใครบางคนกำลังมองผมอยู่ทางด้านหลังผมสะดุ้งตัวชนเก้าอี้ที่โต๊ะตัวเองจนล้มเสียงดังพี่ๆในออฟฟิศก็ลุกขึ้นมาชะโงกดูและถามผมว่าเป็นอะไรหรือเปล่าผมรีบปฏิเสธอย่างทันทีและบอกไปว่าผมซุ่มซ่ามเองผมหันไปยกเก้าอี้ขึ้นมาและหันไปมองที่โต๊ะพี่อนุด้วยความสงสัยคิดในใจว่าผมคงจะคิดไปเองหลังจากนั้นผมก็จัดการเซฟไฟล์งานและส่งเข้าอีเมลที่ลูกสาวของพี่อนุให้ไว้ด้วยความที่ไฟล์ค่อนข้างใหญ่ทำให้ต้องใช้เวลาในการส่งพอสมควรผมเลยหยิบมือถือขึ้นมาเล่นเกมรอไฟล์งานอัปโหลดเสร็จระหว่างที่ผมรออยู่นั้นพี่ๆบางคนก็ทยอยกลับออกไปจากออฟฟิศแล้วเหมือนกันเหลือคนในออฟฟิศอยู่ 2-3 คนรวมตัวผมด้วยผมเงยหน้ามองดูนาฬิกาอีกครั้งก็เป็นเวลาเกือบ5 ทุ่มแล้วผมจึงตัดสินใจเปิดคอมทิ้งไว้และจะกลับบ้านเพราะยังไงวันพรุ่งนี้ผมก็มีเวรเช้าอยู่แล้วก่อนจะกลับออกมาผมมองไปที่โต๊ะของพี่อนุแล้วก็รู้สึกถึงอะไรบางอย่างแต่ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรผมหยิบเอาข้าวเหนียวปิ้งที่มีใบตองแห้งร่วงอยู่บนโต๊ะเต็มไปหมดมาใส่ถุงไว้กะว่าจะเอาไปวางไว้ที่ศาลหน้าออฟฟิศผมลาพี่ๆที่ยังทำงานอยู่และเดินออกจากออฟฟิศมาเดินผ่านกระจกที่มองเห็นภายในสำนักงานบานหนึ่งแล้วผมก็เห็นพี่อนุนั่งฟุบอยู่ที่โต๊ะของตัวเอง
ผมหลับตาส่ายหน้าและมองอีกครั้งผมคงตาฝาดและคิดไปเองเหมือนเดิมแล้วก็เดินเอาข้าวเหนียวปิ้งไปวางไว้ที่ศาลหน้าบริษัทยกมือไหว้1 ครั้งและเดินออกมาลมเย็นๆลอยเข้ามาปะทะหน้าของผมวูบหนึ่งผมหันกลับไปมองที่ศาลก็ปรากฏเห็นพี่อนุยืนอยู่ผมตกใจมากรีบวิ่งออกไปจากตรงนั้นและไปที่ลานจอดมอเตอร์ไซค์รีบสตาร์ทรถออกไปทันทีตอนนั้นผมรู้สึกได้เลยว่ามือของตัวเองนั้นชุ่มไปด้วยเหงื่อและมีอาการสั่นเล็กน้อยคิดว่าคราวนี้คงไม่ได้ตาฝาดหรือคิดไปเองแน่ๆเมื่อกลับมาถึงบ้านก็ยังรู้สึกสั่นอยู่ไม่หายและหน้าซีดอย่างเห็นได้ชัดจนทำให้แม่ทักผมขึ้นมาทันทีที่เจอตอนลงมาเปิดประตูให้ว่าผมไม่สบายหรือเปล่าผมส่ายหน้าและขอตัวขึ้นห้องนอนทันทีพอเข้ามาในห้องวางของทุกอย่างบนโต๊ะคอมพิวเตอร์และนั่งลงที่เก้าอี้เพื่อสงบสติตัวเองอีกครั้งผมมองดูมือตัวเองที่ยังสั่นอยู่รู้สึกโชคดีที่ถึงแม้จะตกใจและกลัวมากแค่ไหนสัญชาตญาณก็พาผมกลับมาบ้านจนได้ผมนั่งทบทวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่สักพักก็ลุกขึ้นไปอาบน้ำและเข้านอนเพราะวันพรุ่งนี้ผมต้องเข้างานตั้งแต่ตี 5ตอนที่นอนหลับไปผมรู้สึกกึ่งหลับกึ่งตื่นอยู่ตลอดเวลาเป็นคืนที่ผมนอนหลับไม่สบายเท่าไหร่นักเพราะถึงจะเปิดแอร์เย็นแต่ผมกลับรู้สึกร้อนและตอนนี้ตัวผมเองก็ชุ่มไปด้วยเหงื่อผมสะดุ้งตื่นเด้งตัวจากที่นอนเพราะรู้สึกว่านอนต่อไม่ได้แล้วจู่ๆก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นนี่แม่เองเปิดประตูให้แม่หน่อยสิลูกผมหันไปมองนาฬิกาที่หัวเตียงบอกเวลาตี 3กว่าแล้วก่อนจะลุกขึ้นไปเปิดประตูให้แม่แต่ทันทีที่ผมเปิดประตูออกไปกลับไม่มีใครยืนอยู่ที่หน้าประตูมันมีแต่ความมืดผมเดินไปชะโงกหน้ามองลงไปที่ด้านล่างเห็นเงาลางๆเดินผ่านไปตรงบันไดขั้นสุดท้ายแม่หรือเปล่าดึกแล้วมีอะไรหรือเปล่าครับแล้วประตูห้องนอนของแม่ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามห้องผมก็เปิดออกทันตะโกนเสียงดังอะไรดึกป่านนี้แล้วยังไม่นอนอีกผมต้องตะลึงกับภาพที่เห็นเพราะไม่ใช่แม่ที่มาเคาะประตูและไม่ใช่เงาของแม่ที่เดินลงบันไดไปผมรีบบอกขอโทษแม่ออกไปแล้วปิดประตูเข้าห้องเปิดไฟในห้องให้สว่างทันทีผมไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นรู้แต่ว่าตอนนี้มีสิ่งแปลกๆกำลังทำให้ผมสติแตกอยู่ผมนั่งรอเวลาทั้งคืนจนถึงตี 4กว่าๆก็ลุกไปอาบน้ำแต่งตัวและขี่รถออกไปทำงานตลอดระยะเวลาที่ผมขี่รถอยู่นั้นผมคิดถึงแต่สิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงค่ำไปจนถึงกลางดึกของเมื่อคืนผมมาถึงที่ทำงานไล่เลี่ยกับพี่ๆคนอื่นที่มีเวรตี 5เหมือนกันไม่นานผมจอดรถรวบรวมสติตัวเองก่อนลงจากรถตรงไปยังทางเข้าออฟฟิศที่ต้องผ่านหน้าศาลผมรู้สึกเย็นวูบวาบจนขนลุกแล้วก็มีเสียงดังลอยมาแว่วๆเอาของมึงคืนไปผมรีบหันไปตามทางของเสียงที่ได้ยินแต่ก็ไม่เจออะไรตอนนั้นฟ้าเริ่มสว่างแล้วแต่ผมยังรู้สึกกลัวอยู่มันเป็นวันที่ผมทำงานโดยที่ไม่มีสมาธิสักเท่าไหร่จนพี่ทีมงานที่ผมไปด้วยดุเอาผมกลับมาถึงออฟฟิศก็ช่วงเย็นแล้วแต่ยังรู้สึกกระวนกระวายใจอยู่ผมเจอพี่บอมพอดีเลยเดินเข้าไปทักทายพี่บอมคงเห็นอาการของผมที่ไม่ค่อยดีนักแกเลยถามว่าผมเป็นอะไรหรือเปล่าผ
ผมลังเลใจอยู่แป๊บหนึ่งก่อนจะตัดสินใจเล่าเรื่องให้พี่บอมฟังไอ้ทันมึงบ้าหรือเปล่าวะเอาของไหว้ไปไว้ที่ศาลแบบนั้นผมตกใจกับเสียงของพี่บอมจนปล่อยขวดน้ำในมือนึกย้อนไปว่าคงจะจริงผมไม่ควรเอาของที่ไหว้พี่อนุไปวางไว้ที่ศาลแบบนั้นของที่ไหว้ไปแล้วจะเอาไปไหว้ซ้ำอีกก็คงไม่เหมาะสมนักนั่นคงเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมรู้สึกกระวนกระวายอยู่ตลอดเวลาพี่บอมรีบพาผมออกมาคุยที่หน้าประตูทางเข้าสำนักงานและคุยกันถึงเรื่องที่ผมทำอีกรอบพี่บอมรับปากว่าจะพาผมไปหาพระอาจารย์ตอนเลิกงานผมเองก็ตอบตกลงและรอให้ถึงเวลาเลิกงานหลังเลิกงานพี่บอมพาผมไปหาพระอาจารย์ท่านหนึ่งที่วัดซึ่งอยู่ไกลออกไปแถวชานเมืองพอพวกเราไปถึงพระอาจารย์ก็เหมือนจะรอพวกเราอยู่แล้วและเรียกให้ผมกับพี่บอมตามไปที่ศาลาทันทีพระอาจารย์บอกให้ผมจุดธูปไหว้พระก่อนที่ท่านจะสวดมนต์และยกขันน้ำมนต์มาพรมที่ตัวผมรู้สึกดีขึ้นมาเล็กน้อยพี่บอมคุยกับพระอาจารย์และเล่าเรื่องทุกอย่างแทนผมเล่าจบพระอาจารย์ก็หันมามองที่ผมถ้าไม่ได้เจตนาก็คงไม่ร้ายแรงไปมากกว่านี้แล้วล่ะโยมไปไหว้ขอขมาเขาซะนะผมพนมมือขึ้นไหว้พระอาจารย์รู้สึกเหมือนกำลังจะหมดทุกข์พี่บอมนั่งคุยกับพระอาจารย์อยู่อีกเล็กน้อยก็มีลูกวัดเดินเข้ามาหาพระอาจารย์ไม่นานลูกวัดก็เดินกลับออกไปพระอาจารย์จึงหันมาคุยกับผมอีกครั้งว่ากำลังให้ลูกวัดไปจดรายชื่อของมาให้ไม่นานลูกวัดก็เดินกลับมาและยื่นกระดาษให้ผมซึ่งเขียนรายชื่อสิ่งของพร้อมกับบทสวดเอาไว้หลังจากนั้นผมกับพี่บอมก็กราบลาพระอาจารย์และออกมาจากวัดพี่บอมบอกกับผมว่าโชคดีนะที่ไม่ใช่ผีหรือสัมภเวสีแล้วมึงก็ไม่ได้ตั้งใจเดี๋ยวแวะที่ตลาดซื้อของไปไหว้เลยก็แล้วกันผมพยักหน้าแบบรู้สึกผิดอีกครั้งเพราะสิ่งที่ผมได้ทำลงไปคงทำให้พี่อนุเดือดร้อนด้วยเหมือนกันหลังจากแวะซื้อของที่ตลาดสดเรียบร้อยคืนนั้นผมเลยไปที่บ้านของพี่บอมเพื่อที่ช่วงเช้าจะได้เข้ามาไหว้ขอขมาที่ศาลตั้งแต่เช้าเลยแต่คืนนั้นถึงแม้ผมจะได้ไปพรมน้ำมนต์จากพระอาจารย์มาแล้วแต่ผมก็ยังหลับไม่สนิทอยู่ดีและได้ยินเสียงเรียกบอกว่าเอาของมึงคืนไปเสียงนั้นดังอยู่หลายครั้งทั้งที่พี่บอมก็หลับสนิทไม่มีทีท่าว่าจะได้ยินเสียงอะไรเลยผมอดทนนอนหลับตาจนถึงเวลาที่นาฬิกาปลุกและออกไปที่ออฟฟิศพร้อมๆกับพี่บอมผมเอาของไปตั้งไหว้ที่ศาลจุดธูปและท่องบทสวดที่ได้รับมาพร้อมกับพูดขอขมาถึงสิ่งที่ผมไม่ได้ตั้งใจหลังจากไหว้เสร็จผมก็เห็นพี่อนุเดินผ่านไปตามทางเดินที่ประตูเข้าสำนักงานแล้วก็หายไปใจผมเต้นแรงอีกครั้งเพราะไม่ชินกับการที่ต้องเห็นสิ่งลี้ลับแบบนี้แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าผมเองที่ไม่อยากจะเห็นแต่ต้องมาเห็นสิ่งเหล่านี้อยู่บ่อยครั้งและเจอเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับแบบนี้ตลอดมา